สวัสดีค่ะทุกคน โอเค วันนี้นะคะ วันนี้มาแบบขออนุญาตมาแบบนอกสถานที่นิดหนึ่งนะคะ มากับ EP 4แจ๋ววัยใสกับผองเพื่อนเทวดานะคะ ที่เราจะมาคุยกับพี่อีฟกันว่าประสบการณ์การอยู่แฟลตแชร์ของพี่อีฟที่ เอ๊ะทำไมชื่อ EP นี้ต้องเป็นแบบแจ๋ววัยใสกับผองเพื่อนเทวดา เดี๋ยวเราจะมาลองคุยกับพี่อีฟกันนะคะ เดี๋ยวขอเชิญพี่อีฟขึ้นมาเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอแนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่ออีฟนะคะ ตอนนี้อายุ26แล้ว เรียนจบมาประมาณ2ปีแล้วค่ะ โอเคมีสอุ้ยมาชิกน้องพี่ แล้วด้วย อันนั้นไปเรียนด้วยปะจ๊ะตัวนั้น ไม่ได้มาด้วย ตัวนี้อืเพิ่งเกิมด อ๋อโธ่เกิดไม่ทันไม่งั้นก็จะได้อิมพอร์ตใช่ไปนอกแล้วใช่ไหมใช่แล้แล้วตอนวนั้นเรียนที่ไหนอะไรยังไงแบบขอรู้คร่าวๆนิดหนึ่งตอนนั้นเรียนที่อังกฤษเนาะเรียนที่เมือง Huddersfield ค่ะ เรียอืนมค่ะคอร์ส Transport and Logistics Management ค่ะ เรียนปอตรีไปเรียนปอตรีโอเคใช่ใช่ได้ค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะให้เข้าเรื่องซัฟเฟอร์เรามีแบบคำถามนิดนึงเพราะว่าจะได้รู้จักทุกคนจะได้รู้จักพี่อีฟกันมากขึ้นเดี๋ยวค่ะเข้าไปช่วงแบบถามเร็วตอบเร็วเลยดีกว่าอันนี้คือกติกาง่ายๆคือคำถามปุ๊บก็คือตอบเร็วอะฮะเริ่ม ถ้าคิดไม่ทันก็คือไม่ตอบเลยคิดไม่ทันก็ข้ามง่ายๆข้ามค่ะสถานที่ที่ชอบที่สุดในอังกฤษอาชอบตอนไปเที่ยวภูเขา ตอนที่อืเราขึ้นมมันเรียกว่า Castle Hill ค่ะ คืออยู่บนมากลมแรงมากชอบมากรู้สึกว่าแบบเราได้มองวิวเยอะดีค่ะอาโอเคเป็นวิวค่ะก็อยู่ที่เราไม่สาเผื่อใครมารถมองได้ที่ไทยอุ๊ยฟังแล้วอยากไปแล้วใช่ใครไปเซิร์ชได้นะคะต่อเลยบัสหรือทูบโอ้โฮไม่เคยากเนาะยนั่งทั้ง2อย่างเลยขอข้ามค่ะข้ามค่ะข้ามค่ะคอนเสิร์ตของศิลปินที่อยากไปที่สุดแจ็คสันหวัง อ้อ Ed ไม่ Sheeran ค่ะใช่โอเคแอชแรนอาหารไทยหรืออาหารอังกฤษอาหารไทย Number one เหมือนกันอาหารไทยที่สุดหนังเรื่องที่ดูล่าสุดอ๋อดูเรื่องมีเรื่องอะไรอะเป็นซีรีส์เกาหลีซีรีส์เกาหลีเรื่องอะไรอ่ะใช่ๆลืหมดเวลามชื่อเขาแล้วอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราโอถึงเคเวลาจะหมดแต่เราอยากรู้เผื่อว่าเราจะได้ไปดูบ้างเกี่ยวกับอะไรซีรีส์ที่นางเอกเขาเหมือนเล่นเป็นพระราชาอะค่ะพระยารากแล้วโอเค ชันอะไรเออจำไม่ได้เหมือนกันใน Netflix น่าจะขึ้นอ่เป็น า rank อยู่นะโอเคไม่เป็นไรถ้าสมมติว่าใครรู้ก็เม้นมาบอกหน่อยจะตามไปดูบ้างโอเคขอบคุณมากเลยค่ะเบื้องต้นนี่คือค่ะตอนนี้ได้ทำความรู้จักไปแล้วขอถามนิดนึงเมื่อกี้สงสัยไม่บาสและค่ะทูบแล้วปกตินั่งอะไรเมืองที่อยู่เนี่ยคือไม่ได้อยู่ในแบบเมืองจ๋าขนาดนั้นมีบัสแต่ว่าเราอะอยู่สตูดิโอที่แบบอยู่ใกล้มหาลัยมากๆเดินเอาส่วนใหญ่จะเดินแล้วก็ถ้าอ่เกิดไกลหน่อยาก็จะแท็กซี่เลยค่ะ อ่ก็คือใช่คำถาแต่มว่าถ้าเกิดแล้วอย่างนั้นอะฮะเปลี่ยนคำถามว่าเดินหรือแท็กซี่แท็กซี่สิคะรออะไรหเอนาอวค่ะหนาวมแท็กซี่สิคะากหนาวรออะไรเราใช้เงินแก้ปัญใชหา่ถูกต้องหนาวมากหนาวจนแบบฉันไม่อยากจะเดินแล้วอะชาไปหมดเลยทั้งหน้าอย่างเงี้ยไม่ไหวอืมนะโอเคใช่แท็กเออซี่ดีกว่าโอเคอันนี้เห็นด้วยว่าบางทีถ้ามันไม่ไหวจริงๆมันก็ใชแท็กซี่ไปจ้ะ่อ่าอาโอเคกาศเย็นมากอืมได้งั้นมาเข้าสู่เรื่องซัฟเฟอร์ซีรีส์ดีกว่านี่ๆค่ะโอ้โหดูหน้าอีโมก็เศร้าแล้วอะประสบการณ์ซัฟเฟอร์ของอีฟเป็นยังไงบ้างแบบทำไมถึงเป็นแจ๋วอ้อวัยใสกับของเพื่อนเทวดาF4เหรออืมไม่เกิดเชิงนั้นทันปะเกิดทัน คือ F4ปะเกิดทันอยู่แต่อืคือมอืมตอนนั้นที่มัน suffer เนี่ยก็คือแบบตอนนั้นเราไปเรียนปีแรกใช่ไหมคะเราอะไม่เคยไปอังกฤษแล้วเราไม่เคยไปต่างประเทศเท่าไรอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยปรึกษาเอเจนต์ว่าเราจะอยู่ที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอืมเขาก็เลยแนะนำให้เป็นแบบ student accommodation ซึ่งอืมอันนั้นมันเป็นเหมือนแชร์ kitchen กันก็คือในแฟลตนั้นน่ะมันจะมีหลายห้องประมาณ5ห้องค่ะ แล้วก็แชร์คิทเช่นแชร์ห้องครัวกันแชร์ตู้เย็นกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปัญหาที่เราเจอเนี่ยด้วยความที่เราก็ไม่ใช่คนสะอาดอะไรเวอร์ขนาดนั้นอืแต่นึกออกมอืมอืมเปล่าว่าแบบสิ่งที่เราเจอคือเขาหนักกว่าเราอะ
หนักกว่าเราแบบเราแบบประมาณ100เขาไปเลย1,000อะไรแบบเนี้ยมันแบบขอตัวอย่างได้ไหมแบบว่าหมายถึงว่าสมมติตัวบางอย่าง คนอาจจะแบบเฮ้ยฉันก็หนักไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เก็ตอย่างเราก็ไม่ได้ขยันที่จะแบบเอาขยะไปทิ้งอะไรอย่างงี้นึกออกไหมในห้องเราอาจจะมีแบบแค่แบบบินเล็กๆนึกออกไหมคะแบบเศษอะไรของเราแต่ว่าถ้าเกิดเราไปทำห้องครัวเนี่ยมันก็จะมีแล้วถุงอาหารอะไรอะไรจะมาอันนั้นก็จะเป็นแบบเหมือนถังขยะรวมใช่ไหมคะซึ่งมันก็ไม่ได้มีการแบบจัดแบ่งอะไรหรอกว่าวันนี้เธอไปวันนั้นฉันไปไม่ได้มีก็คือเราไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเขาจะไม่ดูแลของตัวเองเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเวลาเราจะทิ้งเราก็คือไม่เคยทิ้งได้เลยเพราะเต็มตลอดจ้ะเราไม่สามารถทิ้งได้ถ้าเกิดทิ้งก็คือต้องกองไปบนแบบเป็นกองพะเนินอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เคยมีใครเอาไปทิ้งเลยทุกครั้งที่เราไปทิ้งก็คือเราจะต้องเป็นคนเอาไปทิ้งให้เขาเองตลอดเลยใช่แล้วแบบโอ้แล้วถ้าเราไม่ทิ้งอ่ะไม่ทิ้งเราก็ไม่มีที่ทิ้งไงคะนึกออกปะเราแบบเราก็แบบแล้วแบบห้องครัวนึกออกปะว่ามันแบบมันต้องกินข้าวตรงนั้นแล้วแบบทำอาหารตรงนั้นแล้วมองกลับไปก็คือถังขยะกองแบบพูนอย่างเงี้ยว่ากินไม่ลงไหมเราก็ต้องแบบเพื่อความแบบสบายใจของฉันก็เอาไปทิ้งให้ก็ได้อะไรประมาณเนี้ย ใช่แต่มันเป็นแบบอะไรที่แบบเราไม่ชอบเลยแล้วเราก็แบบรู้สึกรับไม่ได้มากเวลาเขาทำอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันจะมีหกเลอะเทอะเต็มไปหมดโต๊ะอาหารไม่เคยสะอาดเลยแม้แต่วันเดียวฉันจะต้องเป็นคนเช็ดก่อนทุกครั้งที่จะนั่งอย่างเงี้ยก็อยู่ได้แค่ปีเดียวค่ะแล้วก็ออกไปอยู่คนเดียวโอ้ยอดทนเหมืใช่ อนกันนะเป็นปีเลยอ่ะมันสัญญาปีหนึ่งไงนึกออกปะแบบก็ต้องก็ฉันจ่ายไปแล้วฉันก็ต้องแชทนให้ได้ ร์กันกี่คนยี่ห้องครัวที่มันแบบสกปรกเลยเธอไม่มีใครมาช่วยเหลือกันเลยเหรอไม่มีคืออ่ะอาจจะมีบางคนที่เขาไปทิ้งของตัวเองแต่มันจะมีอยู่แบบไม่กี่คนที่แบบขาประจำทิ้งของตัวเองไว้ตลอดอย่างเช่นมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหมที่แบบแชร์แฟลตกันเขาจะแบบค่อนข้างกินแบบมังสวิรัติอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าไม่ใช่เขาคนนี้แน่นอนแต่ส่วนใหญ่ที่ทิ้งไว้มันก็จะเป็นแบบพิซซ่าถาดใหญ่ๆเศษมาม่า แนวอารมณ์เอเชียนแล้วก็แบบว่าฝั่งแบบที่เขาชอบกินจังก์ฟูดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าแบบห้องไหนแต่ก็จะเป็นขาประจำที่จะทิ้งไว้ตลอดแต่เราไม่เคยพูดอะไรเพราะว่าเราด้วยความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนไทยเหมือนติดนิสัยแบบขี้เกรงใจไม่กล้าพูดเราต้องแบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากประนีประนอมกันแต่คือภาพถัดไปก็คือเขาไม่เคยเกรงใจเราเลยเหโอ้มือนเราเกรงถ้าใจเขาย้อนเวลาอย่างเดีกลับไปอ่ะยว อยากแก้เผ็ดหรือว่าอยากเปลี่ยนอะไรบ้างไหมหรือว่าก็ยอมเป็นแจ๋วเหมือนเดิมฉันย้ายตัวเองออกไปดีกว่า เออ โอ้คือนึกออกก็คือปะว่าแบบถ้าย้อนกลับไปได้คือย้ายออกเลยด้วยความใช่เพราะด้วยความที่มันเป็น student accommodation หมายความว่าทุกคนเรียน university เดียวกันแล้วถ้าเกิดเป็นคนที่แบบมาเรียนปีแรกเงี้ยค่ะแบบอย่างเช่นแบบปี foundation year ไปปรับพื้นฐานอะไรเงี้ยอืมอืมอืมมันก็จะเห็นหน้าค่าตากันอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเราเลยทำเองดีกว่าเพื่อเลี่ยงการปะทะอะไรอย่างเงี้ยอืยอมเป็นอีมแจ๋วแบบแล้วก็ให้เขาเป็นแบบของเพื่อนเทวดาไปอะไรเงี้ยก็แล้วก็รับบทนางเอกอะไรเงี้ยไปแทอืนประมาณนั้นมค่ะใช่แต่ว่าพอสรุปแชร์กันกี่คนนะคะมี1 2ประมาณ5 ห้องโอ้ค่ะในแฟลตนั้นมีคือถ้าเกิดประมาณห้าสมมติว่าเอาจริงๆว่าแชร์กัน5 ห้องอ่ะต่อให้ทิ้งแล้วสลับเวรกันทิ้งเกือบทุกวันอ่ะมันก็เต็มอยู่แล้วใช่คือขใช่ยะมันทุกคนอืมควรจะเอาของตัวเองไปทิ้งเนกอะไหมต้องมีความรับผิดชอบของตัวเองนิดนึงแต่แบบเขาก็ไม่เคยเลยแล้วด้วยความแบบมันอยู่กัน5 คนแล้วมีตู้เย็นอันเดียวแกถึงแม้จะเป็นแบบตู้เย็นอันสูงก็เหอะแต่แบบก็ไม่ได้แบ่งนะว่าแบบชั้นนี้ของใครอะไรเงี้ยแต่ฉันไม่เคยมีที่ไว้เลยฉันไม่เคยมีที่อยู่ในตู้เย็นแบบฉันจะซื้อนึกออกว่าผักมันจะใช้พื้นที่เยอะในการแช่นู่นนี่นั่นไม่แต่มีเลยเหรอใช่ มันน้อยมาก แล้วเราแบบจะมีอะไรไปแบบไว้ก็ไม่ได้เลยเต็มอืมอย่างเนี้ยสมมติเขาซื้อพิซซ่ามาถาดหนึ่งอะเธอพิซซ่าถาดหนึ่งก็เต็ม1 ชั้นแล้วนึกออกปะญาติก็แล้วแบบของคือโอเคอย่างอื่นแล้วของอย่างอื่นเขาอีกล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างแสดงว่าอีฟไม่เคยเจอประสบการณ์โดนขโมยของเพราะว่าไม่มีแม้กระทั่งที่ไว้ของตัวเอง
ถูกปะถูคือกไม่ต้องพูดใช่ถึงเรื่องแบบโดใช่นขโมยนมกินใช่ขโมยใช่ไข่กินขโมยของกินใช่ไม่มีคืออีฟโชคดีใช่มากคือหมายถึงว่าเวลาคุยกับคนอื่นก็คือโอ๊ยฉันโชคดีฉันไม่เคอ่ยโดนขโมยาของกินเลยเพราะว่าไม่เคยมีที่ไว้ของกินของตัวเองถูกฉันไม่ต้องกินอะไรเศร้าเลยฉันกินมาม่าในห้องจ้ะต้มน้ำร้อนจบเพราะไม่มีที่ไว้ของสดนี่แบบไม่มีที่ให้ยืนเลยโอ๊ยเศร้าอันนี้ก็จริคืออาจจะเป็นงอีกประสบการณ์หนึ่งของย้ำอีกทีคืออยู่เป็น student accomm แสดงว่าอยู่เป็นแบบ en suite ถูกไหม en suite ที่มีห้องน้ำของตัวเองแต่ว่าแชถูร์กเช่นกัน5 คน ถูกต้องถูกต้อซึ่งอันงนี้อันนี้แล้วแต่บางที่อ่ะคือบางที่เขาจะมีแบบชั้นเหมือนเป็นล็อกเกอร์ให้วางของอ่ะของอือีทมีไหมมเหมือนแบบล็อกเกอร์ให้แบบใส่เครื่องปรุงใส่เขาเรียกว่าเครื่องครัวของตัวเองไว้ในล็อกเกอ่าอร์อ่าอ่ะมีไหมมีล็อกเกอร์มีล็อกเกออ่ร์ก็ไม่ได้จัดาสรรนะว่าอันนี้ของใครใครอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนทุกคนก็มันมีเยอะไงด้วยความมันมีเยอะมันก็เลยแบบทุกคนก็ไว้ในช่องของตัวเองอะไรประมาณนี้อันนั้นนะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ที่มีปัญหาคือตู้เย็นแล้วก็แบบอ่าถังขยะเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออ่างล้างจานเว้ยมันจะชอบมีอะไรสักอย่างที่เหลือไว้แบบฉันจะล้างเอ้ก็ไม่ได้แต่ยมีของเขาว่างอยู่นึกออกปะแบบแล้วเธอจะวางไว้ให้ใครล้างฉันงงแต่แบบฉันก็ไม่ได้ล้างให้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ของฉันไงก็เลยแบบแล้วแต่ก็เอาออกจากอ่างล้างหน้าไว้ข้างบนแทนแล้วเราก็ล้างของเราประมาณนั้น โอ้ใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่า student accommodation ไม่ดีนะจริงๆอะดีแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราไปเจอใครมากกว่าเพราะว่าอย่างเพื่อนอะอยู่อีกแฟลตหนึ่งนึกออกไหมคือมันเป็น student accommodation มีหลายบล็อกในบล็อกหนึ่งก็มีหลายแฟลตมีกี่ชั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมเขาก็อยู่ตรงนั้นเขาก็เจอเพื่อนที่ดีค่ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะจริงแบบว่าเจมันเหมือนเสี่ยอแบบนี้ไปงดวงอ่ะ เสมอคนถูที่เจอคนดีๆกนะมันอาจจะกลายเป็น5 คนที่ช่วยกันปาร์ตีแล้วก็ใช่ทำกับข้าวใช่แลกกันกินถูช่วยกันกทิ้งขถูยะก จัดเวรใช่กันอะไรใช่อย่างเงี้ยใช่แต่อย่างอันเนี้ยอืเรารู้สึกว่ามความโชคร้ายของอีฟคืออาจจะไม่มีพรรคพวกด้วยอะอย่างสมมติของเพื่อนเราที่เจอคือใช่นางมีพรรคพวกที่เป็นแบบฝรั่งผู้ชายอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าฉันทนไม่ไหวแล้วกับสิ่งนี้แล้วฝรั่งผู้ชายเป็นคนออกหน้าให้ทั้งหมดนึกออกปะว่าแบบยูต้องมีเวรนะยูต้องทิ้งนะถ้าไม่ทิ้งอะอ่ฉันไม่อยู่าเนี่ยแล้วเหมือนกับ มันเป็นเรื่องใหญ่ใช่อะก็เลยใช่รอดไปแต่แบบเข้าใจอันแล้วว่านี้เหมือนถ้าเป็นเราต่างคนต่างมาแบบไม่รู้จักกันอยู่กันคนละเหมือนกับว่าคนละสาขาอะไรเงี้ยแบบว่าเรียนปรับพื้นฐานด้วยกันก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้แบบมาเจอกันบ่อยๆแค่เคยเห็นผ่านหน้าผ่านตาอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง อืมก็เลยแบบว่าอืเรามก็ไม่ได้ไปตีสนิทหรืออะไรยังไงมากมายด้วยเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้คุยกันแต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปถ้าระหว่างเอาตัวเองออกไปจากตรงนั้นเลยกับอีกอันหนึ่งที่อยากจะทำก็คืออาจจะแบบมีการพูดคุยกันว่าแบบเอ้ยเราอยู่ร่วมกันนะเราควรจะแบบมีกฎระเบียบของเราไหมว่าใครอะไรยังไงกินแล้วก็ล้างไหมอะไรเงี้ยผัดกันไปทิ้งหรือไม่ต้องผัดก็ได้คุณไม่ต้องดูแลของคนอื่นคุณดูแลค่าของคุณ แค่นั้นเองอาจจะเป็นการพูดคุยอาจจะช่วยแก้ปัญหาได้ใช่ประมาณนี้ค่ะอืมเข้าใจเลยขอบคุณมากๆเลยอีฟหมายถึงว่าคิดว่าวันนี้หลายค่ะคนน่าจะแบบยินดีมากได้รับประสบการณ์เพราะบางทีมันคืออันนี้ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าซีรีส์ซัปเปอร์ซีรีส์อะไม่ได้บอกว่าโอ้โหทุกคนที่อยู่แบบนี้จะซวยแบบนี้แต่ว่ามันมีคนใช่ที่เจออะไรแบบนี้จริงๆแล้วก็คือแค่อยากมาเล่าเหมือนเป็นใช่แบบอุทาหรณ์อะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็ดูว่าแบบเราจะปรับตัวยังไงได้บ้างถ้าเกิดเราเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ก็สามารถไปปรับใช้ได้โอเคคำถามสุดท้ายตอนนี้คือถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็เป็น Q&A แบบเผื่อถามมาได้เลยนะคะว่าใครแบบconsider อยู่อะไรเงี้ยคำถามสุดท้ายคือแล้วหลังจากที่ย้ายจากตรงเนี้ยอองซีดไปอ่ะแล้วเป็นอือหือช้อยไหนต่ออันนี้คือเหมือนแค่อยากรู้เฉยๆว่าจากเป็นแจ๋วแล้วเราอัปเกรดตัวเองขึ้นไปเป็นยังไงเราไปอยู่คนเดียวค่ะเราไปอยู่สตูดิโอของอังกฤษก็คือเหมือนว่ามีห้องน้ำเป็นของตัวเองมีคิทเช่นเป็นของตัวเองคือฉันไม่ อารมณ์เหมือนคอนโดที่ไทยนะอารมณ์ประอืมอืมมาณนั้นเลยคือเราอยู่คนยังอยู่ใน เดียวแยกกันคื student อเรา accom ไม่ไหมอืมมันจะเรียกว่า student accom ไหมอะเขาก็เป็นนะส่วนใหญ่ทุกคนก็เป็นนักเรียนกันหมดเลยไม่ค่อยมีคนนอกด้วยความที่ตรงเนี้ยมันอยู่รอบมหาลัยด้วยมันก็จะมีแต่เด็กเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยมีคนนอกเท่าไหร่ก็จะเรียกว่าเป็น โอเค student ได้ไหมก็ได้แหละแต่ว่าแค่เขาไม่ได้โคกับมหาลัย แค่อ่านั้นเองโอเคไม่ได้เป็นแบบเราสมัครเรียนปุ๊บเขาเสนอมาปึ้งไม่ใช่
เป็นเหมือนเราจะไปหาเองแต่ว่าแต่ก็เหมือนเป็นตึกที่สติวเดนอย่างเดียวสติวเดนนะคอมอย่างเดียวที่เป็นนักเรียนเป็นนักเรียนถูกต้องค่ะเราก็จะแพงกว่าเดิมเยอะไหมอุ๊ยเยอะมาก เยอะมากเท่าตัวเลยใช่ด้วยความที่แบบมันใหม่ด้วยอะไรด้วย แล้วก็ accessory แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ facility เขาเยอะมีนู่นมีนี่มีนั่น แล้วก็แต่ที่สู้ไม่ได้คืออย่างที่บอกคือถ้ามันเป็นสตูดิโออะมันมีทุกอย่างแบบ compact อยู่ในนั้นนึกออกไหมแต่คุณจะไม่สามารถได้สเปซที่กว้างมากนะเออถ้าเกิดคุณอยากได้ใหญ่ก็คือแพงขึ้นไปอีก นี่ขนาดเราไม่ได้เลือกแบบว่าใหญ่สุดด้วยนะลองลงมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังเป็น2 เท่าของเป็นที่แบบเป็นแชร์คิทเช่นกัน ถามสุดท้ายว่ารู้สึกว่าคุ้มสำหรับบางคนละกัน เอาเป็นคำคิดว่ามีเดี๋ยวมีคำถามทางบ้าน อันนี้ขอไปถามเป็นคำถามสุดท้ายสำหรับเราว่า แล้วถ้าสมมติว่ามีคนแบบลังเลอยู่อ่ะขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมคะพี่อีฟว่าแบบว่า ไม่แน่ใจเพราะว่ามันแพงกว่าเท่าตัวหรือแบบยอมเสี่ยงหรืออะไรดีแบบถ้าเป็นอีฟและในมุมของอีฟเลยละกันอีฟรู้สึกว่าการที่แบบจากตอนแรกอยู่เป็นแฟลตแชร์เจอปัญหาแบบนั้น หรือต้องไปเสี่ยงเจอปัญหาแบบนั้นกับยอมขึ้นไปอีก1 เท่าตัวแล้วได้สตูดิโอเลยอ่ะถ้าจะต้องไปอีกรอบหรืออะไรอ่ะจะตัดสินใจยังไงเผื่อแบบเป็นอินฟอร์เมชันให้คนใช่อีฟเลยอีฟเป็นแบบแนะนำเป็นอีฟเพราะว่าเราเชื่อว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็จะได้แบบเหมือนน้องแต่ละคนจะได้ข้อมูลจากพี่แล้วไปตัดสินใจเองทีให้มันเหมาะกับตัวเองถ้าไปอีกรอบนึงมันจะมีเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่าแบบเราพลาดแล้วเราเสียดายที่เราไม่ได้ทำก็คือไม่ได้แบบมีเพื่อนให้เยอะกว่านี้ ถ้าเกิดได้ไปอีกรอบนึงก็อาจจะแบบเลือกไปเป็นแชร์คิทเช่นเหมือนเดิมใช่ถึงแม้จะเคยเจอประสบการณ์ขนาดนี้มาก่อนนะแต่ถ้าเกิดเลือกกลับไปได้อะเราก็คงจะเลือกไปแบบอ่ะไปแชร์ไปแบบทำความรู้จักกับคนแล้วอย่างที่บอกคือเราอาจจะแก้ด้วยการที่แบบคุยกับเขาให้มากขึ้นว่าแบบเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันคุยกันได้เพราะทุกคนก็เปิดรับฟังอยู่แล้วอีกอย่างเป็นการฝึกเราด้วยในการพูดคุยกับคนต่างชาติอะเนาะสำเนียงแต่ละชาติก็ไม่เหมือนกันแล้วก็จะได้แบบฝึกภาษาเราด้วยมันสามารถแก้ไขปัญหาได้ไม่ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ติดขัดเรื่องเงินนะก็เลือกไปอยู่ student accommodation ก็ได้แล้วก็พูดคุยเอาแต่ถ้าเกิดไม่ติดแล้วเราเป็นค่อนข้างเป็นคนที่แบบ introvert มากๆเราอยากแบบมีสเปซของเราเองก็คืออยู่อยู่คนเดียวดีกว่าใช่แต่อีฟไม่ใช่ไม่ถึงขั้น introvert ไงเราก็แบบยังอยากแบบ socialize กับเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเลือกเป็น student แล้วก็หรือไม่ก็แบบเราไปเรียนในคลาสอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบชวนกับเพื่อนว่าเฮ้ยไปเช่าแชร์แฟลตกันไหมอะไรประมาณนี้เป็นอย่างนั้นไปซะมากกว่าเพราะมันจะได้ไม่เหงาด้วยเพราะไม่งั้นอ่ะถ้าไม่มีเพื่อนนอกจากคุณไปเรียนต่างแดนแล้วไม่มีเพื่อนอีกคือมันเหงานะเพราะแบบมันเบื่อนะแล้วอากาศที่อังกฤษก็คือหม่นเทาๆหมองฝนตกแบบน่าเบื่อถ้ายิ่งไม่มีเพื่อนยิ่งมันยิ่งแบบน่าไม่น่าอยู่อะไรเงี้ยก็คงอยากกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะแต่ช่วงนี้อากาศแดดแรงนะช่วงนี้แดดแรงนะเราอะแดดแรงจริงเหงื่อออกเหมือนที่ไทยเลยอะตอนเนี้ยขนาดตอนนั้นไปอยู่แบบแค่แบบ20 กว่าองศาก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหมันร้อนขนาดนี้แล้วแบบตอนนั้นอยู่สตูดิโอใช่ไหมคะเป็นแบบ warm building เว้ยหน้าหนาวคือดีหน้าร้อนคือแบบไม่มีแอร์ด้วยถูกปะไม่มีสตูดิโอมันไม่มีแอร์ด้วยแล้วร้อนแบบร้อนเท่าที่ไทยแล้วไม่มีแอร์โอ้ไม่ไหวร้อนมากนั่งแบบนั่งคุมหน้าตัวเองทุกวันต้องซื้อพัดลมอ่ะพัดลมก็ไม่อยู่ต้องซื้อพัดลมจริงมันลมมันร้อนมากมันต้องออกไปข้างนอกเลยอ่ะได้เฮ้ยขอบคุณมากเลยอ่ะคิดว่าแบบน้องน่าจะได้ไอเดียเพราะว่าแม้กระทั่งว่าเดี๋ยวมีคนแบบกังวลไงขนาดพี่อีฟเคยไปเป็นแจ๋วขนาดนั้นอ่ะถ้าให้ตัดสินใจใหม่ก็จะไปอยู่แบบเดิมเห็นไหมแสดงว่าแต่ละคนอาจจะต้องชั่งน้ำหนักดีๆว่ามันคุ้มไหมเพราะอย่างอีฟอาจจะรู้สึกว่าพอเรารู้ข้อมูลแล้วอ่ะจริงๆเรากลับไปอยู่ในสถานการณ์นั้นเราไฟได้มากขึ้นเราไม่ต้องกลัวเขาขนาดนั้นยังไงเราจะโอเคกว่านี้อะไรแบบเนี้ยโอเคอ่ะมีคำถามอะไรไหมฮะฝากข้างหลังบ้านดึงขึ้นมาหน่อยแบ็คคอมช่วยหาที่พักคิดบริการอย่างเอ่ออันนี้ติดต่อไปที่ LINE แอดได้นะคะแอด Backcom UK จะมีหลายค่ะจะมีหลายเซอร์วิสเลยอันนี้ขออนุญาตอีฟนิดนึงมีคนถามอ่ะอันนี้ไม่ใช่หน้ามาด้วยนะเนี่ยใครเนี่ยซาร่าบาร่าก็คือถ้าตรงนี้นะคะเรามีตั้งแต่แบบว่าถ้า
จะหาให้ทั้งหมดเลยคือแบบให้หาลิสต์ให้แบบ4-5ที่6ที่อะไรอย่างเงี้ยคือสมมุติอย่างอีฟเมื่อกี้ที่อีฟบอกเป็นอยากไปอยู่เป็นแบบมีเพื่อนแล้ว Flat Share ใช่ไหมคือทางเราดูทั้ง Student Accom ทั้ง Flat Share ซึ่งจริงๆแล้ว Flat Share มันก็จะราคาถูกกว่าแบบอยู่สตูดิโอเพราะมันก็เหมือนแชร์กับคนแค่คนเดียวหรืออะไรมันตกลงกันได้มากง่ายกว่าอะไรเงี้ยก็เราจะหาให้หมดเลยแล้วก็ไปดูที่พักจริงให้ด้วยก็จะได้รู้ว่าอะไรยังไงหน้าตาเป็นแบบไหนวิดีโอคอลมีรีพอร์ตให้ดูเรื่องสัญญาเอกสารให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างสมมติกรณีนี้แล้วแบบถ้าไม่ไหวจริงๆมันก็อาจจะต้องคุยกับทางตึกอีกทีหรืออะไรแบบนี้นะคะก็มีหลากหลายหรือถ้าใครมีที่พักแล้วอยากให้ทางเราไปแบบดูให้ก็ได้เหมือนแบบแต่อย่างสติลเดนนะคอมอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าทุกคนเข้าพร้อมๆกันวันที่เราไปดูหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รู้อยู่ดีว่าใครยังไงแต่ว่าสิ่งที่จะช่วยได้สมมติในกรณีคล้ายๆอีฟอาจจะช่วยได้ว่าน้องค่ะตู้เย็นมันไม่ได้มีแบ่งนะหรือบางที่ไม่มีล็อกเกอร์ที่นี่มีล็อกเกอร์นู่นนี่นั่นคืออาจจะพอช่วยดูให้ว่าสโคปปัญหาที่เราต้องเจอแบ่ง5คนแบ่ง3คนมันก็อาจจะไม่เหมือนกันอย่างนี้ประมาณนี้เอ่อโอเคมีคำถามอีกไหมฮะห้องสตูดิโอหอเอกชนกับหอนักเรียนต่างกันมากไหมคะอันนี้อีฟมีคำตอบไหมอันนี้เผื่อถามก่อนแต่ถ้าอีฟไม่มีเดี๋ยวตอบให้ โอ้ไม่รู้เลย โอเคแล้วแต่อันนี้แล้วแต่นะคะคือถ้าเป็นหอนักเรียนเขาอาจจะมีเซตอัพราคาแล้วเหมือนที่อีฟอยู่ก็คือเป็นอ n สวีทที่ต้องแชร์ครัวใช่ไหมพออัพราคาขึ้นมาก็จะเป็นสตูดิโอซึ่งอย่างที่อีฟบอกคือบางทีมันจะเท่าตัวเพราะว่าเขาจะชอบแบบบวกแบบนู่นนี่นั่นโน่นที่เราไม่ต้องไปแบบแชร์อะไรกับใครอะไรเงี้ยแต่ถ้าสตูดิโอหอเอกชนคำว่าหอเอกชนนี้ตีความเป็น private accom ที่ไม่ใช่แค่หอละกัน คือเราแยกก่อนหอนักเรียนคือไม่ได้จำเป็นจะต้องผูกติดกับมหาลัยเสมอแต่เป็นหอที่อยู่ได้เฉพาะนักเรียนเราจะเรียกอันนั้นเป็นหอนักเรียนเนาะส่วนหอเอกชนเป็นแบบอะไรก็ได้คล้ายๆเหมือนที่อีฟบอกคือเป็นคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นเหมือนแบบเป็นตึกแยกๆไปต่างหากเป็นแบบ stand alone อะไรเงี้ยได้หมดซึ่งอันนั้นตัวเลือกจะมีเยอะกว่ามีทั้งถูกกว่าไปจนถึงแพงกว่าแล้วแต่ที่อีฟบอกว่าพี่อีฟเมื่อกี้พี่พูดไปแล้วว่าแล้วแต่ขนาดห้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ายิ่งเราอยู่กว้างขึ้นมันก็อาจจะแพงขึ้นซึ่งอะไรแบบนั้นน่ะมันจะมีตัวเลือกมากขึ้นสำหรับหอที่เป็นหอเอกชนน้องก็จะสามารถเลือกได้ว่าอยากได้ตึกที่มี facility เหมือน Student Accom ไหมเช่นแบบมี concierge มีเอ่อ โอเคค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะแบบเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะทางแบ็คโฮมแล้วก็บิวขอบคุณพี่อีฟมากๆนะคะที่มาร่วมสนุกแล้วก็เล่าประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้น้องๆแล้วก็คนที่อยากไปเรียนต่อที่อังกฤษได้รู้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่อีฟมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคค่ะแล้วก็เราจะมาขอฝาก EP หน้าของ Backcom Suffer Series นะคะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะใครอยากจะมาฟังเรื่องราวว่าความสวยเป็นเหตุสังเกตได้เนี่ยของพี่ติตี้เนี่ยจะสนุกหรือว่าจะมีประสบการณ์ที่จะ suffer หรือพีคขนาดไหนแล้วมาพบกันใหม่ในวันจันทร์ที่1สิงหาคมนะคะเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะวันนี้ Backcom และ Suffer Series ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ